เป็นแม่ให้แฟนตัวเอง โหเปิดมาประโยคแรกก็แทงใจใครหลายคนเลยนะคะเนี่ยเอาจริงๆเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากในยุคปัจจุบันนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ครับใช่ค่ะวันนี้เราจะมากางแหล่งข้อมูลกันเลยทั้งงานวิจัยทางจิตวิทยาแนวคิดของข่าวยุงแล้วก็บทความจากสื่อต่างๆเพื่อมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้กันค่ะคือเราจะมาเจาะลึกกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้ทั้งฝั่งของผู้ชายที่ไม่ยอมโตหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อปีเตอร์แพนซินโดรมแล้วก็ฝั่งของผู้หญิงที่มักจะสวมบทบาทเป็นคนคอยดูแลหรือเวนดี้ซินโดรมครับเป้าหมายของการเจาะลึกครั้งนี้คือเพื่อถอดรหัสว่าอะไรทำให้ผู้ใหญ่บางคนปฏิเสธความรับผิดชอบและหนีปัญหาแล้วคนที่อยู่รอบข้างเนี่ยจะตัดวงจรนี้ได้ยังไงแบบกระชับและตรงประเด็นเลยค่ะเอาล่ะครับเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันคือก่อนที่เราจะไปหาทางแก้เนี่ยเราต้องนิยามให้ชัดเจนก่อนว่าผู้ชายที่ไม่ยอมโตมีอาการยังไงเพราะเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ภาพแรกที่ลอยมาคือคนที่ดูไม่เอาฐานหรือขี้เกียจใช่ไหมครับใช่ค่ะคนมักจะเข้าใจแบบนั้นแต่ถ้าเราเจาะลงไปในข้อมูลจริงๆอาการนี้ไม่ใช่แค่ความเอาแต่ใจแบบเด็กๆนะคะแล้วมันคืออะไรล่ะครับดร.แดนไคลลี่เป็นคนที่บัญญัติคำว่า Peter Pan Syndrome ไว้ตั้งแต่ปี 1983 ค่ะเขาอธิบายว่ามันคือสภาวะของคนที่ไม่ยอมเติบโตปฏิเสธความรับผิดชอบและโหยหาชีวิตในวัยเด็กคือแบบพอได้ยินเรื่องนี้ภาพที่ลอยมาในหัวผมคือคนที่ชอบกดปุ่ม snooze หรือปุ่มเลื่อนปลุกให้กับชีวิตตัวเองไปเรื่อยๆเลยครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาค่ะเหมือนนาฬิกาปลุกดังบอกว่าถึงเวลาต้องตื่นมารับผิดชอบชีวิตแล้วนะแต่ก็ขอตบปุ่มเลื่อนไปก่อนขอหลับต่ออีกนิดสรุปแล้วเนี่ยนี่คือคำหรูๆที่เอาไว้เรียกความขี้เกียจหรือเปล่าครับหรือว่ามันมีกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่สิ่งที่น่าทึ่งในจุดนี้ก็คือมันต่างจากความขี้เกียจทั่วไปค่ะความขี้เกียจคือความไม่ดักทำเพราะขาดแรงจูงใจแต่ปีเตอร์แพนคือการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจค่ะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจแปลว่าถ้าต้องเลือกหรือต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างเขาจะพยายามโยนมันออกไปให้พ้นตัวเลยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะพฤติกรรมที่แสดงออกชัดมากคือความกลัวการผูกมักจะคบคนที่เด็กกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการวางแผนอนาคตหนีปัญหาแล้วก็เปลี่ยนงานบ่อยด้วยค่ะแล้วเวลาเกิดเรื่องผิดพลาดล่ะครับพวกเขาก็จะโทษคนอื่นทันทีค่ะไม่ค่อยยอมรับว่าเป็นความผิดตัวเองปล่อยให้จานชามกองเต็มซิงค์หรือเสื้อผ้าล้นตู้โดยไม่จัดการอะไรเลยโหฟังดูแล้วเหนื่อยแทนคนที่ต้องอยู่ด้วยเลยนะครับเนี่ยอย่างกรณีศึกษาหนึ่งจากเว็บบอร์ดมีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าว่าคบกับแฟนมา7 ปีมีลูกด้วยกันแล้วด้วยแต่ฝ่ายชายไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยปล่อยให้เธอจัดการทุกอย่างหนักเลยนะคะนั่นใช่ครับจนเธอเริ่มตั้งคำถามว่าแฟนตัวเองป่วยเป็นโรคหลงตัวเองหรือ Narcissistic Personality Disorder หรือเปล่าทำไมถึงได้ดูดายขนาดนี้ตรงนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากค่ะถ้าเราเทียบข้อมูลดูโรคหลงตัวเองหรือ NPD เนี่ยเป็นโรคทางจิตเวชที่ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะคือจะเน้นไปที่การเรียกร้องสิทธิพิเศษหรือพยายามกดทับคู่รักใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแต่ปีเตอร์แพนไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่ได้อยากมีอำนาจเหนือกว่าหรืออยากเป็นเจ้าชายที่คอยสั่งการใครเขาแค่กลัวและต้องการหนีปัญหาค่ะคือเขามองคู่รักเหมือนเป็นแม่ที่คอยแก้ปัญหาให้มากกว่าจะเป็นคนที่เขากดขี่ใช่ไหมครับใช่ค่ะกลไกของเขาคือทำให้ตัวเองดูเล็กลงดูทำอะไรไม่เป็นเพื่อให้คนอื่นเข้ามาจัดการแทนซึ่งผลลัพธ์มันก็คือทำให้คู่รักเหนื่อยสายตัวแทบขาดเหมือนกันค่ะแล้วกลไกอะไรล่ะครับที่หล่อหลอมให้คนคนหนึ่งปฏิเสธการเติบโตได้ถึงขนาดนี้คือมนุษย์เราโดยธรรมชาติน่าจะอยากมีอิสระดูแลตัวเองได้ใช่ไหมครับถ้าเรามองย้อนกลับไปที่รากฐานนะคะเขาจังเคยอธิบายแนวคิดเรื่อง Poor Eternus หรือเด็กชายชั่วนิรันดร์เอาไว้ค่ะเด็กชายชั่วนิรันดร์ฟังดูแฟนตาซีมากเลยครับมันคืออะไรล่ะครับคือบุคคลกลุ่มนี้จะใช้ชีวิตแบบ provisional life หรือแปลง่ายๆว่าชีวิตชั่วคราวค่ะเพราะเขากลัวการถูกผูกมัดในสถานการณ์ที่หนีไม่ได้ชีวิตชั่วคราวหมายความว่าเขาคิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปเลยไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรอย่างจริงจังแบบนี้หรือเปล่าครับใช่ค่ะเหมือนเวลาเราไปพักโรงแรมเราก็ไม่ต้องมานั่งซ่อมท่อน้ำที่พังเพราะเดี๋ยวเราก็เช็คเอาท์แล้วพวกเขารักอิสระแบบนั้นล่ะค่ะเกลียดขอบเขตหรือข้อจำกัดมากๆแล้วสาเหตุหลักๆที่ทำให้เขามีแนวคิดแบบนี้มันมาจากไหนครับแหล่งข้อมูลชี้ไปที่มุมมองด้านการเลี้ยงดูค่ะโดยเฉพาะรูปแบบที่เรียกว่าพ่อแม่เฮลิคอปเตอร์หรือ Helicopter Parenting
พ่อแม่เฮลิคอปเตอร์คือพ่อแม่ที่คอยบินวนสอดส่องตลอดเวลาแบบปกป้องมากเกินไปใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ คอยสอดส่องและเข้าไปแก้ปัญหาให้ทุกอย่างทำให้เด็กสูญเสียทักษะการใช้ชีวิตไปเลย พอไม่เคยล้มเองไม่เคยเจ็บเอง ก็เลยแก้ปัญหาเองไม่เป็น ถูกต้องค่ะ จนเกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่า learned helplessness หรือสภาวะสิ้นหนทางที่เรียนรู้มาค่ะ ลองอธิบายสภาวะที่ว่านี้ให้เห็นภาพชัดๆอีกนิดได้ไหมครับ พอวันหนึ่งแบตมือถือหมด ก็ทำอะไรไม่ถูก หลงทางแพนิคไปหมดเลย เด็กที่โตมาแบบนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอเจอโลกของผู้ใหญ่ที่ต้องรับภาระหนักๆ ก็เลยเกิดความวิตกกังวล และกลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ความกลัว ความโดดเดี่ยว และความกดดันตรงนี้แหละ ที่ทำให้พวกเขาเลือกที่จะหลีกหนี กลับไปอยู่ในเซฟโซนของตัวเอง น่าสนใจมากครับ ยิ่งถ้าเรามามองในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคืองและการแข่งขันสูงลิ่วแบบนี้ เป็นไปได้ไหมครับว่า ความกดดันเหล่านี้แหละ ยิ่งเป็นตัวเร่งให้คนอยากหนีกลับไปอยู่เนเวอร์แลนด์มากขึ้น เป็นปัจจัยที่กระตุ้นได้ดีเลยล่ะค่ะ โลกข้างนอกมันเหนื่อย เขาเลยไม่อยากโต แต่ที่นี้นะครับปีเตอร์แพนจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนคอยดูแล ซึ่งก็นำเราไปสู่อีกครึ่งหนึ่งของสมการนี้ครับเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ภาวะนี้มันดำเนินต่อไปได้ แน่นอนค่ะ ขาดตัวละครนี้ไปไม่ได้เลย นั่นก็คือเวนดี้ค่ะ ดร. เคลลี่แซนิกได้นิยามเวนดี้ซินโดรมไว้ในหนังสือปี 1984 ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันหมายถึงผู้หญิง หรือจริงๆ ก็คือคู่รักเนี่ยแหละค่ะ ที่คอยปกป้องและทำหน้าที่แม่ให้กับปีเตอร์แพน ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากๆ พฤติกรรมของเวนดี้มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีตั้งแต่คอยตามใจยอมทำทุกอย่างแทนสะสางปัญหาให้เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง รับภาระงานบ้านทั้งหมดไปจนถึงสนับสนุนทางการเงินเลยค่ะ โห นี่มันยิ่งกว่าผู้จัดการส่วนตัวอีกนะครับเนี่ย ยังไม่พอนะคะ ต้องรับผิดชอบภาระทางความคิดหรือ mental load ด้วยค่ะ ต้องคอยคิดแทนวางแผนแทนทุกอย่าง ฟังแล้วเหมือนรับตำแหน่งผู้จัดการชีวิตให้คนอื่นแบบ unpaid internship เลยนะครับ คือฝึกงานได้ไม่เงินแถมยังเหนื่อยฟรีอีกต่างหาก เปรียบเทียบได้เจ็บปวดแต่จริงมากค่ะ แล้วขอย้อนกลับไปที่คำถามเปิดรายการของเรานิดหนึ่งครับทำไมฝ่ายหญิงถึงยอมเหนื่อยรับบทแม่ขนาดนี้ครับ เป็นเพราะรักหรือเพราะลึกๆแล้วมีความกังวลบางอย่างในใจตัวเองกันแน่ เรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่า เรากำลังช่วยเขาหรือเรากำลังทำร้ายเขาทางอ้อมกันแน่ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนค่ะว่าสาเหตุที่เวนดี้ทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เพราะรักอย่างเดียว แล้วมันคืออะไรครับ มันมาจากความกลัวการถูกปฏิเสธค่ะ รวมทั้งการมีความเคารพตัวเองหรือ self esteem ต่ำด้วย อ๋อ คือต้องพึ่งพาการเป็นที่ต้องการของผู้อื่น รู้สึกว่าถ้าอยากให้เขารัก เราต้องคอยดูแลเขาแบบนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ มันเป็นกลไกทางจิตวิทยาที่ว่า ถ้าฉันมีประโยชน์ เขาจะไม่มีวันทิ้งฉันไป นอกจากนี้ยังมีเรื่องของกรอบประเพณีทางเพศหรือ gender roles ด้วยนะคะ กรอบประเพณีทางเพศที่ว่า ผู้หญิงต้องรับหน้าที่ดูแลบ้าน แล้วก็เป็นคนแบกรับแรงงานทางอารมณ์ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ สังคมหล่อหลอมมาแบบนั้น เวนดี้ก็เลยยิ่งรู้สึกว่านี่คือหน้าที่ที่ต้องทำ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นวงจรที่ล็อกกันไว้แน่นหนามากเลยนะครับ แล้วถ้าเข้าใจโครงสร้างของปัญหาทั้งหมดนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราจะแก้ไขและหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้อย่างไรครับ แบบตรงไปตรงมาเลย ทางออกแรกและสำคัญที่สุดคือ การเลิกสปอยหรือ stop enabling ค่ะ เลิกสปอยคือยังไงครับ แค่บ่นๆหรือด่าเขาให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองแบบนั้นได้ไหมครับ ไม่ได้ผลค่ะ การบ่นไม่ใช่ทางออก ทางออกคือต้องขีดเส้นแบ่งขอบเขตหรือ boundaries ให้ชัดเจนไปเลย ขีดเส้นให้ชัดเลยว่าอะไรเป็นหน้าที่ใคร ใช่ค่ะ จัดสรรหน้าที่ความรับผิดชอบให้เด็ดขาด เช่น งานบ้าน ค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องกำหนดเส้นตายด้วยนะคะ แล้วถ้าเขาทำไม่ได้ตามเส้นตายล่ะครับ ก็ต้องมีผลลัพธ์ที่ตามมาค่ะ ห้ามเข้าไปช่วยสะสางเด็ดขาด ต้องปล่อยให้เขาเผชิญกับผลของการกระทำตัวเอง คือต้องใจแข็งมากๆเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจากนี้มีวิธีอื่นอีกไหมครับ ต้องสนับสนุนให้เขาขอความช่วยเหลือค่ะ ต้องสื่อสารให้เขาตระหนักถึงปัญหาอย่างจริงจัง ถ้าไม่สามารถแก้ไขได้เอง ก็ควรพิจารณาพบผู้เชี่ยวชาญค่ะ การบำบัดช่วยได้ใช่ไหมครับอาการแบบนี้ ช่วยได้แน่นอนค่ะ แหล่งข้อมูลระบุเลยว่าภาวะนี้ไม่ใช่เรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ถ้าเจ้าตัวยินยอมนะคะ
มีกระบวนการบำบัดแบบไหนบ้างครับที่เอามาใช้ ก็จะมีพฤติกรรมบำบัดหรือ CBT ค่ะ เพื่อปรับความคิดเรื่องสิทธิพิเศษของเขา หรือถ้าลึกกว่านั้นก็อาจจะใช้ Schema Therapy หรือการเยียวยาบาดแผลในวัยเด็กที่เรียกว่า Inner Child Healing ค่ะ และทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนใครได้นอกจากตัวเราเองใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ การเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองคือจุดเริ่มต้น การที่เราเลิกรับบทแม่ก็คือการบังคับให้เขาต้องเลือกว่าจะยอมโตเป็นผู้ใหญ่ หรือจะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป ใช่ค่ะ มันเป็นการคืนความรับผิดชอบกลับไปให้เจ้าของชีวิตที่แท้จริง เป็นการเจาะลึกที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆครับ สรุปแก่นสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่กับดักที่น่ากลัวนะครับ แต่คือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความรับผิดชอบ ซึ่งมันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่สมดุลและยั่งยืน ใช่ค่ะ ความรักที่ยั่งยืนต้องการคู่ชีวิตแบบผู้ใหญ่สองคน ไม่ใช่แม่กับลูกค่ะ ก่อนจะลากันไป ผมมีข้อคิดหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคบคิดต่อกันนิดนึงครับ อะไรคะ คือในยุคที่โลกบริโภคนิยมและโซเชียลมีเดียมักจะพยายามขายความเยาว์วัย แล้วก็ความสุขแบบฉาบฉวยให้เราตลอดเวลาเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าสังคมของเราเองก็กำลังทำหน้าที่เป็นเวนดี้ระดับมหาภาค โห น่าคิดนะคะ ใช่ครับเวนดี้ระดับมหาภาคที่คอยตามใจและสปอยให้พวกเราทุกคนกลายเป็นปีเตอร์แพนโดยไม่รู้ตัว ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ วันนี้คุยกันสนุกมากค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองใหม่ๆ กลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ